สวัสดีจ้าพ่อแม่นี่ใบเฟิร์นจ้ะนี่ใบเฟิร์นจ้ะจะปล่อยใบเฟิร์นออกไปข้างนอกป่าไม่ต้องออกไปเลย ออกไปแล้วหายต่อไม่ยอมกลับบ้านไม่ต้องออกเด็กเด็กน้อยกินข้าวอิ่มไปแล้วจ้ะข้าวห้องน้ำเก็บห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำเขาแล้วเขาก็แล้วทั้งหันจ้ะมันมีว่าถ่ายคลิปกระเสาในได้จ้ะเด้อนี่จ้ะพี่น้องมันนี่ก็ฮ้อนได้เสาอีกแล้วจะเป็นยังนอกคนหาวเจ้าดองแดงดองแดงดองแสงหาวเสาเสียวนะเนาะเกิดหาวเจ้าเสียวพี่น้องนี่จ้ะแล้วเบิ่งเด็กน้อยจะเศร้าด้วยจ้ะพ่อแม่เอฟซีนี่มันกินหมดแล้วกดบอด
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยคนไหนดื้อไรสวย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 มากหลายรถพอนะสวยนะมากแห้งอืมอืมเดี๋ยวเราก็นอนพี่น้องเอ้ยกินแล้วก็นอนนี่ก็สิขอสิขอปิดคลิปแล้วจ้ะพี่น้องอืมพอกันชิปหนาแล้วจ้าพี่น้องด้วยจ้ะขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอบพระคุณหลายๆจ้าขอให้พ่อแม่เอฟซีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งได้จ้าแห้งๆปังๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปได้จ้าสวัสดีจ้าพอกันชิปหนาได้จ้า